เข้าสู่3แฮนด์สุดท้ายนะครับเกิดการดีลลับฉบับอินชอนเกิดขึ้นมาครับพอคอไปปุ๊บฟบมันเป็นใจด้วยครับคุณผู้ชมอีกสักครั้งฉันอยากจะเห็นโพดำที่ริเวอร์แต่โพดำมาไหมว้ายเทหน้าตักสวัสดีครับทุกคนกลับมาสู่ TNT Exclusive EP ที่3นะครับซึ่งก็เป็น EP สุดท้ายแล้วนะครับผมท็อปณภัทรโชคจินดาชัยเช่นเคยครับ2 EP แรกนะครับเราก็พูดถึงแฮนด์ที่เกิดขึ้นนะครับใน APT Main Event ของ Incheon กันไปแล้วนะครับทีนี้เข้าสู่3แฮนด์สุดท้ายนะครับในวันนั้นเนี่ยเกิดการดีลลับฉบับ Incheon เกิดขึ้นมาครับคือการช็อป price pool นั่นเองครับปกติเนี่ยในทัวร์นาเมนต์ที่3ก็จะได้น้อยที่สุดใช่ไหมที่2ตรงกลางแล้วก็ที่1จะได้เยอะที่สุดพร้อมกับถ้วยสิงโตไปแต่ทีนี้เนี่ยในทัวร์นาเมนต์ใหญ่ๆเนี่ยก็จะมีการพูดคุยกันดิสคัสกันเกี่ยวกับเรื่องของการช็อป price ด้วยซึ่งก็คือเอา price ที่เหลือเนี่ยมาหารกันตามจำนวนชิปที่เหลือนะครับซึ่งตอนนั้นเนี่ยผมเป็นชิปอันดับ2นะครับคุณหวันเนี่ยเขาเป็นชิปอันดับที่3แล้วก็คุณทามากิซังก็เป็นชิปอันดับ1นะครับทีนี้ถามว่าการดีลอย่างนี้เนี่ยเกิดขึ้นบ่อยไหมจริงๆตามทัวร์นาเมนต์ต่างๆบนโลกใบนี้เนี่ยก็เกิดขึ้นตลอดเวลานะครับแต่บางทีอาจจะเป็นช็อปตอนเหลือเฮดซับเหลือ2คนหรือว่าตอนเหลือ3คนก็แล้วแต่ผมคิดว่าถ้าเกิดเหลือ4คนเนี่ยอาจจะช็อปไม่ค่อยคุ้มละทีนี้ถามว่าทำไมผมถึงตัดสินใจที่จะช็อปนะครับจริงๆมีหลายเหตุผลครับเหตุผลแรกก็คือผมรู้สึกว่าผมไม่ได้มีเอจคือไม่ได้เก่งกว่าผู้เล่นอีก2ท่านที่เหลือผมรู้สึกอย่างนั้นนะครับเพราะว่าผมก็เป็นมือใหม่และเล่นทัวร์นาเมนต์มาได้ไม่นานนะครับแล้วก็ไม่ใช่โปรอะไรก็เลยรู้สึกว่าการช็อป price pool เพื่อที่จะการันตีเงินเพิ่มขึ้นเนี่ยก็ถือว่าแฟร์สำหรับผมแล้วก็อย่างที่2ก็คือผมไม่ได้เป็นชิปลีดเดอร์นะครับถ้าเกิดผมเป็นชิปลีดเดอร์จังหวะนั้นผมอาจจะไม่ช็อปไพรซ์นะเพราะว่าชิปลีดเดอร์เนี่ยเงินที่ได้กับจริงๆการได้ที่1เนี่ยหายไปค่อนข้างเยอะเพราะฉะนั้นเนี่ยพอผมเป็นชิปอันดับ2แล้วก็รู้สึกว่าดีลนี้เนี่ยค่อนข้างแฟร์สำหรับ3คนที่เหลือผมก็เลยตัดสินใจโอเคที่จะช็อปไพรซ์ด้วยซึ่งอันนี้เนี่ยหมายความว่าทั้ง3คนที่เหลือเนี่ยต้องโอเคกับดีลนี้ด้วยนะครับถึงจะเกิดการช็อปไพรซ์ขึ้นนะครับแล้วก็ทุกคนก็แฮปปี้ฮะเพราะว่าเป็น Final Table ที่ใหญ่ที่สุดในโป๊กเกอร์แคเรียร์ของแต่ละคนแล้วก็ได้ทำการช็อปไพรซ์แล้วก็เล่นเพื่อสิงโตถ้วยใหญ่ซึ่งจริงผมอยากได้มากนะครับจริงๆทุกคนก็สามารถแสดงความคิดเห็นได้นะฮะว่าการช็อปไพรซ์ตอนนั้นเนี่ยคุ้มไหมซึ่งจริงๆผมก็ได้ไปถามพี่ๆโปรคนไทยที่เหลืออยู่แล้วล่ะถามพี่เต้นถามพี่ปุณณัฐถามพี่เต้ว่าผมช็อปดีไหมครับอะไรอย่างเงี้ยซึ่งเขาก็บอกเป็นเสียงเดียวกันนะฮะว่าถ้าเกิดชิปเป็นอันดับ2เนี่ยรู้สึกว่าช็อปไพรซ์ดีกว่าแต่ถ้าเป็นชิปลีดเนี่ยผมว่าช็อปไม่คุ้มนะครับชิปลีดเนี่ยเล่นเพื่อเป็นแชมป์เลยดีกว่าไปดูกันต่อเลยฮะแอคชั่น3แฮนด์นะครับมาถึงแฮนด์แรกนะครับหลังจากที่ช็อป price pool กันไปนะครับผมก็เรสที่ปุ่มนะครับด้วย8-3 suited ถามว่าเรสไลท์ไปไหม 3 handed ไลท์ไปนิดนึงครับ8-3 suited จริงๆก็สามารถบอกได้นะครับแต่ว่าอยากที่จะสร้างโมเมนตัมอะไรใหม่ๆให้กับการเล่น3แฮนด์ด้วยนะครับซึ่งถามว่าเราจะเรสที่ปุ่มตลอดเลยไหมในการเล่น3แฮนด์จริงก็ควรจะเรสเยอะนะแต่ว่าไม่ใช่ 100% ของแฮนด์เพราะว่าไม่งั้นจะสามารถโดน3 bet ไลท์ได้ง่ายเพราะเขารู้ว่าเฮ้ยเราเป็นปุ่มแล้วเราโอเพนตลอดเลยนี่หว่ามันไม่ได้ strong ตลอดเขาจะสามารถเอาเปรียบตรงนี้ของเราได้แต่ว่าแฮนด์นี้ผมเลือกที่จะโอเพน8-3 suited ไปก่อนครับคุณทามากิซังนะครับผู้เล่นจากญี่ปุ่นก็ดีเฟนส์ด้วยคู่4นะครับฟลอปมาเป็น King 12 Rainbow จังหวะนี้ผม4 bet ง่ายนะครับพอ4 bet ปุ๊บคุณทามากิก็เลือกที่จะหมอบไปนะครับแฮนด์ต่อมาครับคุณวานโอเพนที่ดีลเลอร์นะครับด้วย A9 Offsuit นะครับคุณทามากิซังบอกว่าฉันจะไม่ปล่อยให้ดีลเลอร์เรสแล้วก็กินบลายไปง่ายๆคุณทามากิก็เลยจัดการ 3 bet ครับด้วย King 8 Suited นะครับซึ่งผมว่าเป็นออปชันที่โอเคนะฮะจริงๆพอเล่นแฮนด์น้อยลงเนี่ยเล่น3แฮนด์เล่น4แฮนด์หรือว่าเล่นเฮดซับเนี่ยเราต้อง aggressive มากขึ้นนะครับ aggressive มากขึ้นก็เป็นตัวเลือกที่ถูกต้องครับคุณทามากิซังนะครับมีชิปลีดก็จัดการ 3 bet ไปที่ 1.5 ล้านผมอยู่ที่ Big Blind นะฮะมีคู่10อีกแล้วครับซึ่งคู่10ตรงนี้เนี่ยจะไม่เหมือนกับคู่10ตรงที่ผมบอกไปนะฮะใน6แฮนด์เพราะว่าจังหวะนั้นเนี่ยมีเรื่องของ ICM pressure ด้วยแล้วก็6แฮนด์กับ3แฮนด์เนี่ยกลายเป็นว่าคู่10เนี่ยกลายเป็นมอนสเตอร์ละกลายเป็นคู่ที่ค่อนข้างใหญ่นะครับในการเล่น 3 way ทีนี้1ผมไม่อยากหมอบครับ2ผมไม่อยากโคคอ3 bet แล้วก็ไปเล่นเอา opposition หรือว่า in position ก็ตามกับคุณทามากิแล้วก็พอผมโคคอ3 bet ปุ๊บเนี่ยมันจะเปิดโอกาสให้คุณหวันเนี่ยทำการคอเข้ามาเป็นเล่น3 way หรือเขาอาจที่จะ4 bet ด้วยตัวเองผมก็อาจจะต้องบอกคู่10ไปด้วยเพราะฉะนั้นตัวเลือกที่เหมาะสมที่สุดสำหรับคู่10ในความคิดของผมนะครับในตอนนั้นก็คือการ4 bet คู่10ไปครับแล้วเขาก็หมอบกันไปทีนี้ผมก็กลายมาเป็นชิปลีดคู่กับคุณทามากิแล้วครับแฮนด์ต่อมาครับผมอยู่ที่ small blind นะฮะเลือกที่จะลิม queen 10 off ไปนะครับ strategy ของ3แฮนด์เนี่ยก็คือต้องเล่นแฮนด์ให้เยอะที่สุดนะครับแล้วพอเล่นที่ small blind ก็เลยที่จะลิมคอไป small blind เนี่ยผมมีลิม raise ด้วยเพราะฉะนั้นก็เลยอยากจะบาลานซ์ลิม raise กับลิมคอไปที่ queen 10ด้วยนะครับคุณหวานเป็น big blind ก็บอกว่าเฮ้ยไม่อยากเล่นลิมพอร์ตครับ
เรสขึ้นมาที่ 900,000 ผมก็คอไปด้วย Queen 10 off นะฮะจังหวะนี้จะลิมเรสก็ได้นะครับแต่ผมรู้สึกว่า Queen 10 เนี่ยก็ไม่ได้แข็งแกร่งขนาดที่จะไป 3 bet เขาก็เลยเลือกที่จะไปเล่น flop out of position นะครับ stack ก็ยังพอเล่นได้แต่ว่าพอเป็น flop มา 733 แบบนี้ก็ทำการเช็ค4ไปครับเสร็จปุ๊บแฮนด์ต่อมาโอ้โหแฮนด์นี้นี่พอตใหญ่เลยนะครับผมอยู่ที่ปุ่มนะครับเรสไปที่ 650,000 ด้วย King 9 โฮดำนะครับซึ่งคุณหวันก็ aggressive ขึ้นอีกแล้วครับก็ทำการ 3 bet กับ King 10 off suit นะครับที่ 1.6 ล้านพอมาสปอตนี้เนี่ย King 9 suited ของผมเนี่ยจริงๆถามว่าคอไปเล่น 3 bet pot in position ได้ไหมขอได้จะ4 bet ได้ไหมดีเลยแต่ถามว่าจะเหมาะไหมก็ได้เหมือนกันเพราะฉะนั้นพอกลายเป็นว่า3 ออปชันนี้เนี่ยมันน่าสนใจทั้งหมดเนี่ยผมก็เลยเลือกที่จะคอไปเล่นในโพซิชันด้วย King 9 suited นะครับซึ่งถ้ามองย้อนกลับมาตอนนี้เนี่ยผมรู้สึกว่าเป็นแฮนด์ที่วีคเกินไปนะสำหรับการไปเล่น 3 bet pot in position เพราะว่าผมน่าจะไปเล่นพอร์ตนี้เนี่ยด้วยแฮนด์ที่ดีกว่านี้ได้เช่นอาจจะขยับขึ้นมาเป็น King Jack suited King Queen suited อย่างน้อยก็ connect มากกว่านะครับหรือว่าถ้าเป็นมี9เนี่ยก็อาจจะมี90 suited 98 suited ที่รู้สึกว่าน่าจะเล่นได้ดีกว่า King 9 suit ซึ่งแกปมันห่างอยู่ประมาณนึงนะครับนี่ก็เป็นข้อผิดพลาดอีกอย่างหนึ่งนะครับในการเล่น 3 way ของผมแต่ก็คอไปแล้วฮะพอคอไปปุ๊บฟบมันเป็นใจด้วยครับคุณผู้ชมกลายเป็น King 10 8 2โพดำผมมี top pair แล้วก็ back door flush draw back door straight door โอ้โห draw มากมายเลยกลายเป็นว่าเป็น monster flop ของผมแต่หารู้ไหมครับว่าคุณหวานเนี่ยเขา 3 bet มาด้วย King 10 off เขาติด top 2 ไปแล้วว้ายอยู่ในใจตอนนั้นยังไม่รู้ตอนนั้นคิดว่าเรานำโอ้โหคิดว่าเราแบบโอ้โห equity เยอะเลยคุณหวานก็ C bet มาครับ1 ล้านจังหวะนี้ผมคิดอยู่ว่าผมจะ get it in ตอนนี้เลยหรือเปล่าคือจะ raise ที่ flop แล้วให้จบ flop เลยหรือเปล่าคือด้วย top pair กับ second half flush draw เนี่ยทำได้นะครับแต่ถามว่า call ไปเล่นใน position ได้ไหมก็ได้แล้วเขา bet small ด้วย price in ด้วยนะครับแล้วก็เขายังสามารถที่จะมี bluff ได้อยู่อยากจะ keep bluff in ด้วยแต่หารู้ไหมว่าเขามี made hand แล้วนะครับก็เลยตัดสินใจที่จะ call bet 1 ล้านของเขาไปเล่นใน position call ไปเสร็จปุ๊บ3นี่ blank เลยไม่เปลี่ยนอะไรเลยนะครับบอร์ดนี้คุณหวานก็ bet ต่อที่เทิร์นครับ 2.8 ล้านตรงนี้ผมหันไปมองเขาแล้วก็คิดว่าแทนที่เขาจะสามารถ 3 bet pre flop bet flop bet turn ได้คืออะไรบ้างนะครับพอเป็น 3 way แล้วเนี่ยมันก็เลยกลายเป็นกว้างกว่าเดิมครับเขาจะมี A king ได้มี pocket 10 ก็ได้เป็น middle set นะครับหรือมี jack แหม่ม open end อยู่ก็ได้9 jack suited เขาก็อาจจะเล่นท่านี้ทีนี้ผมมี king มี top pair แล้วก็มี flush draw อยู่ผมไม่สามารถมองตรงนี้ได้นะครับก็เลยตัดสินใจที่จะคอไปอีกสักครั้งอีกสักครั้งฉันอยากจะเห็นโพดำที่ริเวอร์แต่โพดำมาไหมไม่มาครับกลายเป็น6หัวใจที่ตกที่ river ครับตรงนี้ผมหวังอยากที่จะเช็คโชว์ดาวน์แล้วแต่ว่าคุณหวันเขามี top 2 นะครับไม่ปล่อยให้ผมเช็คโชว์ดาวน์แน่นอนเขาทำการ all in ที่ river นะครับด้วย top 2 ของเขาจังหวะนี้ผมโยนทำแบงค์ไป1ตั้งเลยขอคิดนานๆหน่อยครับดีลเลอร์แล้วก็คิดในใจว่าผมชนะอะไรบ้าง king 7โหนี้เข้าข้างตัวเองไปเยอะชนะ queen jack mid straight draw ชนะพวก flush draw ที่เป็น a high เช่น a jack โพดำ a queen โพดำ a 7โพดำ a 6โพดำชนะ bluff เขาซะส่วนมากนะครับแต่ถามว่าผมแพ้อะไรบ้างโหแพ้เยอะเลยแพ้ a king ครับแพ้ king queen ที่เขาอาจจะ 3 bet pre flop มาแพ้เซต10นะครับชนะน้อยมากคิดไปคิดมาแล้วก็รู้สึกว่าเราก็บล็อกท็อปแพร์แต่ผมก็รู้อยู่เต็มอกนะครับทุกคนว่าการที่เรามีโพดำ2 ใบเนี่ยมันลดคอมโบ flush draw เขาไปเยอะมากเลยการที่จะ hero call ในบอร์ดที่มี flush draw ในขณะที่เราเป็นคน draw flush ซะเองเนี่ยเป็นอะไรที่ค่อนข้างแย่นะครับรู้อยู่แก่ใจทุกคนแต่เราก็คิดเข้าข้างตัวเองอีก1สเต็ปว่า9โพดำเนี่ยมันเป็น9ที่ไม่เกี่ยวกับ flush draw นี้เลยถูกไหมถ้าเกิดผมมี king queen โพดำหรือว่า king jack โพดำเนี่ยมันจะกลายเป็นว่าผมบล็อกทั้งโพดำด้วยแล้วก็บล็อก straight draw ด้วยผมอาจจะต้องหมอบ king jack king queen โพดำไปนะครับแต่ว่าพอผมมี9โพดำแล้วเนี่ย9โพดำมันไม่อยู่ใน range ของ bluffing ของเขาเพราะฉะนั้นผมเลยคิดเข้าข้างตัวเองนิดนึงนะครับว่าจะชนะพวก draw ที่ไม่ติดของเขาเช่นแจ็คแหม่มโพดำอะไรอย่างเงี้ยก็เลยตัดสินใจคอไปนะครับแล้วก็หมดฮะดับเบิลอัพใส่คุณหวานแต่จังหวะนี้คิดนานมากนะครับ tough spot มากแล้วก็ต้องบอกคุณหวานว่า nice hand brother ก็ raise pre flop มาด้วย king 10 off แล้วก็ติดฟลอปที่ดีกันทั้งคู่เลยนะครับมองย้อนกลับไปก็คิดว่าน่าจะหมอบได้นะเพราะว่าเรามีโพดำ2 ใบนะครับไปกันต่อฮะเราเรียนรู้เป็นความผิดพลาดแฮนด์ต่อมาครับคุณหวานก็แตกเยอะละกินผมไปก็เลยเรสที่ปุ่มด้วย A9 off suit นะครับผมมี Queen 5 suited นะครับจริงๆก่อนหน้านี้เนี่ยเหมือนดับเบิลดับมาครั้งหนึ่งนะครับ blind versus blind แล้วก็กลายเป็นว่าตอนนี้กลับมามี stack 18 big blind พอเล่นได้เหมือนเดิม defense big blind ไปด้วย Queen 5 suited นะครับทีนี้ flop มาเป็น King 7 jackเรามี Queen High Flush Draw แล้วก็มี Back Door Straight Door นะครับเช็คด้วย Entire Range นะครับคุณหวานบอกว่าหัวบอร์ด King Jack มันเข้าทางแล้วเหลือเกินเขาก็เลย C bet มาทีนี้พอผมมี Flush Draw เนี่ยผมก็ต้องคอยอยู่แล้ว1 ครั้งถามว่า raise ตรงนี้ได้ไหมไม่ค่อยดีครับเพราะว่าเราไม่สามารถที่จะ represent strong hand ที่ไปบาลานซ์กับ bluff ได้นะคือถ้าเกิดตรงเนี้ยผมมี Queen 10 suit เนี่ยโอ้โหอยากจะ raise เลยเพราะมีทั้ง open end แล้วก็มีทั้ง Flush Draw แต่พอตรงนี้กลายเป็น Queen 5 suited แล้วเนี่ย
ถ้าเราเรสไปเหมือนเราบอกว่าเฮ้ยฉันมีทูแพร์นะฉันมีคิงแจ็คฉันมีแจ็ค7ฉันมีคิง7ซึ่งเรามีได้น้อยครับคิง7มีไหมมีครับแต่ว่าพวกคิงแจ็คอะไรอย่างเงี้ยเขาจะมีเยอะกว่าก็เลยตัดใจคอไปครับเทิร์นมาเป็น5ครับเรากลายเป็นมี bottom pair กับ flush draw แล้วเช็คไปคุณหวานไม่ยอมแพ้ครับยังคง bluff มาด้วย A high ที่ 1.6 ล้านจังหวะนี้เนี่ยเป็นสปอตที่ผมชอบอีกอันหนึ่งชอบการเล่นนี้มากครับก็คือผมตัดสินใจที่จะเช็ค shaft turn เลยด้วย equity มากมายแล้วก็บวกกับ full equity ไปเช็ค shaft ตรงนี้ดียังไงครับ1คือถ้าเกิดเราคอไปตรงนี้ครับแล้วเราติด river แล้วเรา lead ไปเขาหมอบฮะเพราะเขารู้ว่าการที่ผมคอ flop คอ turn แล้วแบบ river เนี่ยเป็นคลับเนี่ยผมมีฟักดอเยอะอยู่แล้วเขาอาจจะไม่ขอได้เพราะเป็นการเล่น out of position ด้วยหรือว่าถ้าเกิดว่าผมหมอบไปตรงนี้โอ้โหไม่ได้เลยไม่อยากหมอบเพราะว่าเราสามารถติดทริป5ที่ river ก็ได้ติด two pair เป็น queen 5ก็ได้หรือว่าติด flush ก็ได้ก็ไม่อยากหมอบเพราะฉะนั้นผมรู้สึกว่าออปชันที่ดีที่สุดตรงนี้คือเช็ค shuff all in ด้วย bottom pair flush draw ครับถามว่าตรงนี้เนี่ยถ้าเกิดเจอ king jack king queen king a เนี่ยเขาคออยู่แล้วแต่ว่าเรามี equity แต่ว่าถ้าเกิดเขายังเบทด้วย jack ล่ะถ้าเกิดเขามี flush draw เหมือนกันเขาก็อาจจะต้องหมอบนะครับถ้าเกิดไม่ใช่ not flush draw ถ้าเกิดเขามี open end เฉยๆ queen 10เนี่ยเขาอาจจะต้องหมอบเดี๋ยวถ้ามี6 8เทิร์นมาเป็น open end เขาอาจจะต้องหมอบเพราะฉะนั้นผมว่าตรงนี้เช็ค shuff ที่เทิร์นเป็นเพลย์ที่ค่อนข้างโอเคครับก็เลยตัดสินใจเช็ค shuff ไปแบบหล่อๆแล้วจิบน้ำที่นี่เช็คชัฟตรงนี้ไปนะครับคุณหวานมี A high ก็เลยคอไม่ได้ก็เลยหมอบไปนะครับถือว่าเป็นการเล่นที่ประทับใจในตัวเองจริง ก็อยากจะให้ผู้เล่นทุกคนมีท่านี้ไว้ใน playbook ของตัวเองครับกับการเช็คชัฟที่เทิร์นตรงนี้ผมสามารถเช็คชัฟที่เทิร์นได้ด้วย big hand ได้นะครับเช่นผมอาจจะมีเซต7ที่ call flop มา raise turn มีเซต5ที่ดันติดเทิร์นแต่นี้ลำบากหน่อยอาจจะมีแจ็ค7 king 7ที่แบบคอฟอบแล้วมาเล่นเทิร์นก็ได้เหมือนกันก็บาลานซ์ value hand กับ bluffing hand เข้าไปในเทิร์นด้วยไปกันต่อครับแฮนด์ต่อมา A3 นะครับ off suit raise ไปที่ปุ่มนะครับที่ 900,000 ครับคุณธรรมกิก็ defense big blind มานะครับที่ king 9 off suit ฟอบมาเป็น 885 ครับจังหวะนี้เนี่ยก็เป็นจังหวะที่ผมเล่นผิดพลาดนะฮะจริงควรจะ c bet ด้วย c bet ในบอร์ดเบิ้ลแบบนี้รู้สึกว่าเป็นบอร์ดที่น่าจะ c bet เหมือนกันนะครับแต่ว่าจังหวะนั้นก็เหมือนว่าใกล้จะเบรกนะฮะก็เลยรู้สึกว่าเช็คโชว์ดาว A high ไปไม่เป็นไรเล่นพาส street ที่1ครับเล่นพาส street ที่2ก็คือเทิร์นออกมาเป็น10ปุ๊บคุณธรรมกิก็เช็คอีกจังหวะนี้ผมน่าจะเบทซะหน่อยเพราะว่า deny equity กับถ้าเขายังไม่มีแพรอะไรเนี่ยเขาจะมาติดที่ river ได้นะฮะจังหวะนี้แล้วก็ A high น่าจะเป็น best hand ในบอร์ดนี้ด้วยแต่ถ้ามองกลับกันอีกก็คือ5 8 8 10เนี่ยใครมี5มี8มี10มากกว่ากันน่าจะเป็น big blind ก็เลยตัดสินใจเช็คเทิร์นไปอีกก็เล่นผิดอีกฮะจังหวะนี้พอ river ปุ๊บ king ตกครับคุณธรรมกิก็เลยมีท็อปแพรเขาก็เลย value bet ใส่ผมก็เลยเล่นพลาดไปอีกเลยที่ street ที่3นี่คนอะไรมันสามารถเล่นพลาดได้3 street คุณผู้ชมดูดิเนี่ยคิดแป๊บหนึ่งแล้วก็ขอด้วย A high จริงๆถ้าเกิดว่าเบทฟอปหรือว่าเบทเทิร์นจะดีกว่านี้ครับก็ไปหาที่เล่นพลาดไปนะครับจบแฮนด์นี้ก็เบรกประมาณ15 นาทีครับแล้วกลับมาใหม่กลับมาอยู่ที่ปุ่มครับมีคู่3จังหวะนี้ที่ปุ่มผมโอเพนทุกแพรอยู่แล้วนะครับคู่2โอเพนคู่3โอเพนคู่ไหนก็โอเพนหมดก็เลยโอเพนไปที่1 ล้านครับตอนนี้บลายเป็น 250,000 กับ 500,000 จังหวะนี้คุณวานบอกว่าฉันมีคู่2แล้วก็เป็นช็อตสแต็กที่สุดด้วยคุณหวานก็เลย all in ไปนะครับคุณธรรมกิ4ผมถามว่าประมาณเท่าไหร่ครับประมาณ7 ล้านโอเค cover ก็เลยคอด้วยคู่3ไปจังหวะนี้คือคิดอยู่แล้วนะครับว่าเขาน่าจะมี two over หรือไม่ก็ถ้าเป็นแพรที่มากกว่าผมก็ลำบากหน่อยแต่คิดว่าน่าจะมี two over มากกว่าปรากฏว่าคุณหวานมีคู่2เอาแล้วในใจเรายิ้มกว้างเลยคือโดมิเนตมากๆนะครับ80 ต่อ 20% โอกาสที่ผมจะชนะแฮนด์นี้มีถึง 80% ครับคุณหวานก็ยืนนะตามสเต็ปแต่ฟอบมาแบบนี้โอ้โหพิ้วเลยฟอบมากลายเป็นฟลิปซะงั้นนะครับฟอบ6 7แจ็คคลับดรอนะครับแล้วเทิร์นก็กลายมาเป็น3อ้าวก็เลยคอมพลีทฝัด2ไฮของเขาไปนะครับฝัดเศร้าๆเล็กๆของเขาแต่ตอนนี้นำมากๆเลยทีเดียวแต่ไม่เป็นไรฮะเรายังคงมีความหวังครับคุณผู้ชมเพราะว่าเซต3ผมสามารถ improve ไปเป็น full house ได้หรือว่าถ้าเกิดคลับตกลงมาอีกก็สามารถช็อปได้มาดูริเวอร์กันฮะทุกคนก็ตะโกนนะคนไทยตะโกนเบิ้ลวู้ฮู้ครับจะได้ช็อปครับจะได้ช็อปปรากฏว่าแดงมาเลยครับคิงโพแดงฮะคู่2เขาก็ดับเบิลอัพใส่ผมไปจังหวะนี้ก็ทิวเล็กน้อยนะครับแต่ว่าคือต้องเข้าใจว่าผมก็ไปแซงเขาเยอะเหมือนกันเนาะ A3 ก็ไปแซง A7 ก็ไปช็อป A แจ็คก็ไปช็อป A8 ก็ไปกินคู่คิง Nice hand brother จังหวะนี้ผมก็กลับมาช็อตอีกครั้งนะครับมีประมาณ3 big buy เท่านั้นเองคุณหวานนะครับเรสมาที่1 ล้านนะฮะที่ dealer button นะครับ king 3 suited ผมมี A6 ที่ big buy ครับทำอะไรไม่ได้ฮะต้องแจมครับก็แจมไปแล้วก็คิดว่าเอาล่ะถ้าเราคัมแบ็กกลับมาได้ความหวังมันก็ยังมีนะคนไทยคือ A6 ก็ get in good ครับ
นำ60-40นะฮะฟอบมาเป็นควีนแจ็ค6ครับยังไม่มีใครติดอะไรนะครับผมมี A high ครับเทิร์น8ครับนี่ครับริเวอร์ก็คลีนครับดับเบิลดับใหม่อีกครั้งคือมันโรลเลอร์โคสเตอร์มากครับกับการเล่น 3 handed รวมถึง Final Table นี้เนี่ยคือผม all in เยอะมากครับกลับเข้ามาสู่เกมมี10 Big Blind ต่อมีคู่3ก็ตัดสินใจ Open Shove เลยนะครับแล้วก็คุณหวานมีคู่5คือเขาไม่หมอบอยู่แล้วนะครับฟลิปกันใหม่ครับคู่3กับคู่5นะฮะคือถามว่าแฮนด์นี้ผมสามารถ Open ได้ไหมไม่ดีครับหมอบก็ไม่ได้ครับผมก็เลยรู้สึกว่าแจมเลยดีกว่านะครับ blind versus blind ซึ่งผมว่าเป็นเพลย์ที่ไม่แย่นะฮะแต่เขาได้มีคู่5ก็ทำอะไรไม่ได้ครับคือถ้าเกิดผมชัฟคู่3ตรงนี้เนี่ยเขาจะหมอบพวก Queen High ทั้งหมดนะฮะ Queen 9 off suit Queen 7 off suit 90 off suit 90 suit เขายังคอลำบากเลยนะครับเขาจะคอพวก A high หรือว่า King suit กลางๆอะไรประมาณนี้คือผมสามารถหมอบพวกแฮนด์ที่มี two over ผมได้หลายคอมโบมาก 4-5 อย่างเงี้ยเขาหมอบอยู่แล้วแต่ว่าเขามีคู่5ครับก็ run out เป็น A 7-7เทิร์น King River เป็นแจ็คนะครับ GG ครับหลังจากนี้ก็มีการนับชิปเพื่อให้ได้ทำการ make sure นะครับว่าคุณหวานในเขา cover ก็จับมือกันไปครับก็ผมก็เลยจบที่3นะครับที่ APT Incheon Main Event นะครับ2023ที่ผ่านมาเป็นการเดินทางที่แสนพิเศษนะครับแล้วก็มีฟลิปมันๆมากมายมีแฮนด์ที่รู้สึกว่าเล่นได้ดีมากๆแล้วก็ยังมีแฮนด์ที่มีข้อผิดพลาดรู้สึกว่าแฮนด์ที่ดีก็อยากจะให้ทุกคนดูแล้วก็เข้าใจว่าทำไมผมถึงตัดสินใจอะไรแบบนั้นนะครับแล้วก็สำหรับแฮนด์ที่ไม่ดีก็ผมเองนะครับก็จะเก็บไปเป็นสิ่งที่ต้องเรียนรู้นะครับในทัวร์นาเมนต์ต่อๆไปนั่นเองครับซึ่งผมก็จบที่3นะครับแต่ว่าผมก็ได้ pay out อยู่ที่222,200,000 วอนนะครับหลังจากทำการดีลเรียบร้อยแล้วแอบเสียใจนะเพราะว่าจริงๆตอนนั้นเนี่ยออกมาถึงปุ๊บสัมภาษณ์กับเกรกแป๊บหนึ่งแล้วไปร้องไห้น้ำตาไหลอยากได้ถ้วยสิงโตกลับบ้านเพราะว่ามีคนไทยที่เชียร์อยู่มากมายจริงๆนะครับแต่ว่าก็ทำไม่ได้ครับทำเต็มที่แล้วจริงๆนะครับผม Yeah, brother. Bro, how was that? Was an insane run for you. Congratulations. What was that journey like for you, man? It was like the best moment ever of my life, you know. Give me a hug, Greg. Oh, yeah, bro. Thank you. Wow, you have such an amazing support system. Yeah, Give it up sure. for Napat one more time, huh? Yeah. I had a shout out to Thai crew, like online or here. We had like 20 people plus come to support me. Shout out to Pipunat Punsri, like last APT Taipei main event champion to be my brother and mentor. Shout out to Tay Natak, you know? It's like the biggest poker community in Thailand. Yeah. And I did my best. I run so good. And I study a lot for this, and thank you all very much. Yeah, huge turnout here, all the support. You also have a lot of supporters back home as well as fan base. Anything to say to your fans? ขอบคุณมากครับทุกคนที่เชียร์กันนะครับแล้วก็ I'm on the third of main to win table, man. What a ride! Yeah, what a ride. Can you imagine? I witnessed it. I don't have to. Beyond expected, man. แล้วก็ I have to say sorry for Thai fans. I can't take the Lion trophies. No, you did them proud. You did them proud. Give it up for Nepal one more time. Third place of the APT main event. Thank you, bro. Thank you, bro. Cheers, bro. Which means we're now down to heads up. Did my best, bro. Played really well. ยอดมากก็จบไปแล้วนะครับสำหรับ TNT Exclusive นะครับ3 EP ที่ผ่านมานะครับจบที่3นะครับสำหรับ APT Main Event ที่ Incheon นะครับสำหรับพี่ๆทุกคนนะครับที่มีประสบการณ์ในการเล่นโป๊กเกอร์มาอาจจะมากกว่าผมแล้วก็รู้สึกว่ามีแฮนด์ไหนที่ผมเล่นผิดพลาดไปอยากที่จะเปลี่ยนแปลงตรงไหนสามารถคอมเมนต์พูดคุยเข้ามาได้เดี๋ยวผมเข้ามาอ่านนะฮะแล้วก็หวังว่าแฮนด์ทั้ง3 EP ที่ผ่านมาเนี่ยจะเป็นประโยชน์ให้กับผู้เล่นหน้าใหม่ด้วยก็หวังว่าจะทำให้ทุกคนเนี่ยได้ทั้งความสนุกสนานแล้วก็ได้ความรู้เพิ่มเติมมากขึ้นด้วยนะครับสุดท้ายแล้วคอมเมนต์เข้ามาเยอะๆนะครับว่าชอบตรงไหนชอบแฮนด์ไหนบ้างตรงไหนที่ผมรู้สึกว่าจะต้องปรับปรุงบ้างทั้งในฐานะของการรีวิวแฮนด์แล้วก็ฐานะของโป๊กเกอร์เพลเยอร์แล้วก็ต้องขอบคุณนะครับเทนัตักมากจริงๆนะครับที่ให้โอกาสผมมารีวิวแฮนด์นะครับใน TNT Exclusive ทั้ง3 EP นี้เลยนะครับก็คอมเมนต์เข้ามาเยอะๆผมจะมาอ่านด้วยตัวเองเลยแล้วก็จะมาตอบด้วยตัวเองด้วยนะครับหวังว่านับจากนี้เนี่ยผมเองก็จะเป็นผู้เล่นโป๊กเกอร์ที่ดีขึ้นนะครับถ้าเจอกันในทัวร์นาเมนต์หน้าก็อย่าลืมมาทักทายกันได้นะครับแล้วก็หวังว่าจะมีแฮนด์ดีๆแบบนี้ทั้งแฮนด์ที่เล่นดีแล้วก็เล่นแย่แบบนี้เนี่ยมาพูดคุยกันอีกใน TNT Exclusive ในต่อๆไปนะครับสำหรับวันนี้ผมท็อปนะครับไม่ใช่โปรท็อปนะฮะลาไปก่อนแล้วกันนะครับกับ TNT Exclusive ครับกับเส้นทางของผมนะครับใน APT Main Event ที่ Incheon 2023 ครับขอบคุณทุกคนสำหรับการติดตามครับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับเท